เคยเบื่องานและเบื่อเพื่อนร่วมงานไหมคะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่กิ่งที่สบายจังสเตชันค่ะ คุยกันวันละนิด วันนี้มาคุยเรื่องเบื่องานเบื่อเพื่อนร่วมงานค่ะ ก็คิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาเนาะที่เราจะต้องเบื่อเพื่อนร่วมงาน หรือเบื่องาน ไม่มีใครทำงานแล้วไม่เบื่อ มันก็เบื่อเคยเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยไปกินข้าวกลางวันกัน ก็ต้องเปิดกระจกรถออกมาแล้วก็ตะโกนไปกลางทุ่งว่า ฉันเบื่อที่ทำงานโว้ยเบื่อเพื่อนร่วมงานโว้ยก็มันก็อย่างว่าแหละที่ทำงานนะต่างคนต่างมาก็มันก็มีพื้นฐานต่างกันนะอย่างบางคนก็มาจากต่างจังหวัดบางคนมาจากกรุงเทพเรียนจบที่นั่นที่นี่เรียนจบต่างประเทศเนาะพอมาทำงานด้วยกันมันก็อาจจะมีเรื่องที่จะทำให้เราเนี่ยไม่ลงรอยกันหรือบางทีก็อาจจะมีความเห็นทัศนคติไม่ตรงกันนะคะมันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ทีนี้เนี่ยคนที่เราทำงานด้วยนี่ก็จะประกอบไปด้วยอย่างนี้นะคือมีคนที่เป็นลูกน้องเรานะคนที่เป็นเพื่อนร่วมงานเราแล้วก็เจ้านายเราซึ่งโอ้โหถ้าเจ้านายบางทีเนาะมันก็เจ้านายเราก็ต้องเข้าใจนะว่าเขาเป็นคนประเภทไหนอย่างเช่นบางทีเจ้านายบางคนเขาเป็นแบบปากร้ายใจดีเจ้าระเบียบแต่เขาก็ยุติธรรมแต่เขาเป็นพวกแบบเฮ้ยเอาพวกเนี้ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะหรือเพื่อนร่วมงานเราก็จะมีประเภทแบบเอาดีใส่ตัวแทงข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ต้องมีจุดดีอยู่บ้างอะนะค่ะมันก็อย่างเพื่อนร่วมงานเนี่ยเราก็อาจจะต้องเปิดใจคุยกันนะให้ใจกันเนาะมันพูดถึงนะไอ้เบื่อที่ทำงานเบื่อเพื่อนร่วมงานเนี่ยเอาว่ากันจริงๆทำอะไรไม่ค่อยได้อะค่ะไม่ถึงปัจจัยภายนอกนะส่วนใหญ่ก็จะต้องปรับจากตัวเราทั้งนั้นเลยก็คือต้องคิดไว้เสมอว่าคนเราเนี่ยมันมาจากที่ต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีใครที่จะได้ดั่งใจเราหรอกค่ะแล้วเราเองเนี่ยก็ต้องหัดดูข้อดีของคนอื่นโอ้ยฟังแล้วก็นางเอกแต่จริงๆนะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วตัวเราเองก็หันมามองตัวเราปรับทัศนคติหลายๆอย่างนะคะให้เข้ากันได้กับสังคมปรับทัศนคติไม่ใช่เปลี่ยนนะคะเราไม่ได้เปลี่ยนตัวเองแต่ปรับตัวให้อยู่กับสังคมในที่ทำงานหรืออยู่กับความกดดันอยู่กับปัญหาที่เราเจอได้เพราะอะไรเพราะเรายังมีครอบครัวมีหน้าที่หลายๆอย่างที่จะต้องรับผิดชอบค่ะเราต้องปรับตัวยังไงคะบางครั้งเนาะบอกตรงๆไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่าแต่ก็เห็นเพื่อนๆก็เป็นนะมาทำงานหรือว่าคนที่เรายังไม่เคยทำงานด้วยกันเลยบางทีเลยเห็นเราก็ไม่ถูกชะตาละไม่ชอบละทั้งที่จริงๆเขาเป็นยังไงก็ไม่รู้นะคะตรงนี้เราก็ต้องให้โอกาสตัวเองที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆคนใหม่ๆนะที่จะเข้ามาทำงานร่วมกับเราหรือเราจะได้มีโอกาสที่จะไปเรียนรู้ไปจากที่เราทำงานอยู่ปกติอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่าให้เป็นคิดในทางบวกว่าเราจะได้เรียนรู้เรื่องใหม่ๆคนใหม่ๆค่ะนอกจากนี้เนี่ยเวลาที่เรามีปัญหาอย่างเช่นเราอาจจะออกจากที่ประชุมแล้วในที่ประชุมก็โต้เถียงกันไขว้กันในที่ประชุมนะใครไม่เพื่อนเราอาจจะเริ่มก่อนนะแต่ถูกผิดยังไงเนี่ยการที่เราจะโต้ตอบออกไปเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าอย่าไปโต้ตอบเขาบางทีเราก็อาจจะต้องคิดว่าถ้าเราโต้ตอบออกไปในเวลานั้นเนี่ยผลมันจะออกเป็นยังไงนะบางทีมันก็ต้องดูหลายๆมุมนะคะทำอะไรก็ต้องระวังต้องคิดดูให้ดีนะคะแล้วก็เนี่ยปรับตัวเองพอเราเจอปัญหาขึ้นมาเนี่ยออกจากที่ประชุมโอ้ยเครียดจะตายออกมานะคะมาทำงานเราก็อาจจะเปลี่ยนเนื้องานที่เราทำตรงนั้นอาจจะทำเรื่องนี้อยู่เปลี่ยนไปทำอีกเรื่องนึงเพื่อมันจะได้ช่วยผ่อนคลายได้นะคะเลิกงานเราก็อาจจะเปลี่ยนบรรยากาศแทนที่จะ
กินข้าวเมาท์มอยกับเพื่อนเพราะมันจะต้องคุยเรื่องที่ทำงานอีกอะเราก็อาจจะเปลี่ยนไปออกกำลังกายไปเล่นโยคะไปกินอาหารกับเพื่อนที่ไม่ได้อยู่ที่ทำงานเราเดียวกับเราอะค่ะเราจะได้ไม่คุยเรื่องเดิมนะคะก็เรื่องเนี้ยเบื่อเพื่อนที่ทำงานเนี่ยมันเป็นเรื่องที่โอ้แก้ยากอะนะเบื่อเบื่อที่ทำงานเบื่อเพื่อนเบื่อเจ้านายนะคะมันก็ต้องปรับตัวแต่อย่างที่บอกแล้วไม่ต้องเปลี่ยนตัวแต่ถ้าจะเปลี่ยนงานเลยมันก็ต้องคิดดูให้ดีนะเพราะบางทีงานหนึ่งเนี่ยมันก็ตอบโจทย์เราในหลายๆเรื่องนะทีนี้ถ้าเปลี่ยนที่ทำงานแล้วเราจะเจอดีกว่านี้ไหมไม่รู้ค่ะเพราะว่าที่ทำงานพี่นะก็มีปัญหาเหมือนกันพี่เองก็เปลี่ยนงานมา10 ที่นะถึงมาทำงานส่วนตัวก็ยังมีปัญหาอีกนะคะก็เป็นเรื่องที่นะพยายามปรับทัศนคติของเราค่ะให้เป็นทัศนคติในช่วงเชิงบวกนะอาจจะฟังดูเป็นนางเอกหน่อยแต่มันคือเรื่องจริงค่ะก็วันนี้คงแค่นี้ก่อนนะคะก็พบกันใหม่ค่ะในคลิปถัดไปนะคะบ๊ายบายค่ะพี่ขอให้ทุกคนมีกำลังใจนะคะ